สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดนมนะครับผมเป็นขวดนม1ลิตรเป็นขวดนมเมจินมสดพร้อมดื่มนะครับบรรจุในขวดพลาสติกครับทีนี้เราจะนำตัวขวดที่หลังจากการดื่มแล้วเราไม่ได้ใช้จะนำขวดนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือลดปริมาณขยะของโลกเรานะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดนมสดพร้อมดื่มครับผม